สาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลายการบรรยายประจำวันเสาร์แห่งภาคมาฆบูชาเป็นครั้งที่9ในวันนี้อาตมาก็ยังคงบรรยายในชุดสมถะวิปัสสนาสำหรับยุคปรมาณูสืบต่อไปแต่มีหัวข้อเฉพาะการบรรยายในครั้งนี้ว่าการปฏิบัติเพื่อเห็นตถตา ท่านทั้งหลายจะต้องทบทวนการบรรยายในครั้งที่แล้วมาโดยจับหลักเกณฑ์ต่างๆให้ได้อยู่แล้วอย่างครบถ้วนว่าด้วยการปฏิบัติแบบหนอนั่นแหละในที่สุดเราก็มาถึงสิ่งที่เรียกว่าตถตา มีญาณทัศนะหรือยถาภูตสัมมัปปัญญาอย่างเพียงพอในการเห็นตถตาได้ข้อปฏิบัติตามที่กล่าวมาแล้วนั่นมันเป็นข้อปฏิบัติที่ถือได้ว่าเป็นหลักเป็นประธานเป็นที่รวบรวมแห่งความหมายทั้งปวงจากข้อปฏิบัติที่เป็นหลักเป็นประธานนั่นเสร็จแล้วเราจะแยกดูไปทางไหนก็ได้คือจะแสวงหาความหมายของธรรมะข้อใดประเภทใดชื่ออะไรก็ได้ดังเช่นในวันนี้สามารถที่จะช่วยให้เห็นสิ่งที่เรียกว่าตถตาจากการปฏิบัติเห็นชัดมาตามลำดับโดยการเห็นอารมณ์หนอรูปนามหนอเกิดดับหนออนิจจังหนอทุกขังหนออนัตตาหนอวิราคะหนอนิโรธะหนอปฏินิสสักขะหนอสุญญตาหนอที่เห็นมาตามลำดับนั่นแหละมีอะไรแฝงอยู่ในนั้นอย่างครบถ้วนถ้ามีสติปัญญาก็จะมองเห็นได้เองถ้าไม่ค่อยมีสติปัญญาก็จะต้องค่อยบอกค่อยแสดงกันสืบต่อไป ว่าหลังจากเห็นสุญญตาแล้วก็เรียกว่าเป็นการเห็นที่ตลอดสายอยู่เหมือนกันทีนี้จะแยกดูออกไปให้เห็นอะไรนอกไปจากนั้นหรือในแง่มุมที่มันแตกต่างออกไปเพื่อให้มองเห็นรอบด้านหรือครบถ้วนนั่นก็เป็นสิ่งที่ทำได้ในที่นี้ในการบรรยายครั้งนี้จะเน้นที่การเห็นตถตาซึ่งท่านทั้งหลายก็เคยได้ยินได้ฟังมาแล้วว่าตถตานั่นคืออะไรในการอธิบายเรื่องอิทัปปัจจยตาหรือปฏิจจสมุปบาทในที่นี้เราจะมองกันในฐานะที่เป็นผลสุดท้ายของการเห็นสิ่งทั้งปวงตามที่เป็นจริงหนอแล้วก็มาเห็นตถตาคำว่าตถตาคำเดียวนี่มันออกลูกมาเป็นอีกหลายคำเช่นตถาก็ได้ตถาตาก็ได้อวิตถตาก็ได้อนัญญตถาก็ได้ธรรมติตตาก็ได้ธรรมนิยามตา
ก็ได้ถ้าท่านทั้งหลายยังจำคำแปลคำเหล่านี้ได้อยู่ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ผู้มาใหม่ผู้ไม่เคยฟังก็ยังไม่รู้จึงต้องพูดกันบ้างตามสมควรแม้ผู้ที่เคยฟังมาแล้วก็คงจะได้รับความเข้าใจเพิ่มขึ้นอีกไม่มากก็น้อยเราจะเรียงลำดับกันดังนี้ว่าตถาตาแล้วก็ตถาแล้วก็ตถาตาอวิตถาตาอนัญญถาตาธรรมติตตาธรรมนิยามตาฟังดูมันก็เป็นภาษาแขกก็มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆคือเป็นภาษาอินเดียแล้วก็ที่ใช้กันอยู่ในครั้งพุทธกาลจะเป็นภาษาอะไรก็ล้วนแต่มีความหมายทั้งนั้นในความหมายนั่นแหละสำคัญไอ้ตัวคำพูดสักว่าพูดออกมาเป็นเสียงเป็นคำนี่ไม่สำคัญอะไรถ้ามันไม่มีความหมายประโยชน์สำเร็จอยู่ที่ความหมายดังนั้นเราจึงต้องศึกษาถึงความหมายตถาตาตัวหนังสือแปลว่าความเป็นเช่นนั้นตถาแปลว่าเช่นนั้นตถาตาก็แปลว่าความเป็นเช่นนั้น อวิตถาตาความไม่แปลกไปจากความเป็นเช่นนั้นอนัญญถาตาความไม่เป็นโดยประการอื่นจากความเป็นอย่างนั้นธรรมัตถิตตาเป็นการตั้งอยู่ตามธรรมดาธรรมนิยามตาเป็นกฎตายตัวของธรรมดา เพียงเท่านี้ก็จะมองเห็นความหมายได้บ้างแล้วไม่มากก็น้อยคือว่าอะไรมันก็เน้นอยู่ตรงที่คำว่าเช่นนั้นเช่นนั้น คือไม่เปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นและเป็นของตั้งอยู่อย่างเป็นกฎตายตัวของธรรมดาเป็นการตั้งอยู่ตามธรรมชาติแม้จะพูดว่าตั้งอยู่ตามธรรมชาติ มันก็คือตั้งอยู่อย่างนั้นแหละมันไม่ตั้งอยู่อย่างอื่น เราเอาความหมายเป็นภาษาไทยสั้นๆว่าความเป็นเช่นนั้นเองเติมเองเข้ามาหน่อยมันชัดขึ้นว่ามันความเป็นเช่นนั้นเองคือเป็นได้เองเป็นอยู่เองแล้วก็แน่นแฟ้นไม่เปลี่ยนแปลง ถ้าชอบคำไทยก็ว่าความเป็นเช่นนั้นเองหรือเช่นนั้นเองถ้าชอบคำบาลีก็ว่าตถาตา ที่เราจะพูดกันถึงความหมายคือดูกันถึงความหมายให้ชัดลงไปอีกมันมีความหมายอยู่เป็นชั้นๆสืบกันลงไปจนถึงขนาดที่เฉียบขาด คือถึงที่สุดก่อให้เกิดความรู้สึกว่าไม่มีอะไรน่ายินดียินร้ายเพราะมันเท่ากันจริงๆเป็นอย่างเดียวกันจริงๆในความเป็นเช่นนั้นจึงไม่มีอะไรที่จะแยกออกมาสำหรับจะยินดีแล้วก็แยกออกไปสำหรับจะยินร้ายความยินดียินร้ายเป็นความรู้สึกของคนโง่
โดยที่เขาไม่รู้ว่าถ้ามันตรงกับความต้องการของเขา เขาก็ยินดี ถ้ามันไม่ตรงกับความต้องการของเขา เขาก็ยินร้าย มันเป็นเรื่องของธรรมดาที่ไม่ต้องการให้ตรงกับความประสงค์ของใครมันเป็นไปได้ตามกฎอิทัปปัจจยตาของมันเองคือเป็นเช่นนั้นเช่นนั้นเช่นนั้นถ้าไปตรงกับความประสงค์ของใครเขาก็ยินดีไปขัดกับความประสงค์ของใครเขาก็ยินร้ายนั่นมันเป็นส่วนโง่ของคนนั้นมันไม่ใช่ความจริงของสิ่งที่เป็นไปโดยแน่นอนโดยเที่ยงตรงโดยตามกฎเกณฑ์อันสูงสุดของธรรมชาติคือกฎของอิทัปปัจจยตาถ้าเห็นลึกลงไปถึงที่สุดแล้วจะไม่มีอะไรที่น่ายินดีหรือน่ายินร้ายนี่ก็อย่างหนึ่งเป็นเครื่องสังเกตได้ก่อนข้ออื่นทั้งหมด ที่นี่ก็ไม่มีอะไรที่น่ากลัวน่าเกลียดน่าเศร้าเรายังเหมือนกับเด็กอ่อนเหมือนกับเด็กทารกมีบางอย่างที่น่ากลัวมีบางอย่างที่น่าเกลียดมีบางอย่างที่น่าเศร้าสลดใจเหมือนกับเด็กทารกหรือบางทีจะยิ่งไปกว่าเด็กทารกจะเป็นลูกแมวซะมากกว่า ถ้ามีอะไรที่แปลกออกมาสำหรับลูกแมวมันก็กลัว มันแสดงอาการกลัวเต็มที่ลูกคนก็เหมือนกันบางทีก็ร้องไห้ซ่า แม้ว่าจะเอาของอะไรที่น่าเขารู้สึกว่าน่ากลัวสำหรับเขามาหลอกเขาก็กลัวทั้งที่สิ่งนั้นไม่มีพิษสงอะไรเนี่ยคนเราจึงกลัวสิ่งที่เขารู้สึกว่าน่ากลัวแล้วก็เกลียดสิ่งที่เขารู้สึกว่าน่าเกลียดแล้วก็โศกเศร้าสำหรับสิ่งที่เขาเกิดความรู้สึกโศกเศร้า น่ากลัวเกิดได้ตามสัญชาตญาณเหมือนกับที่เกิดกับลูกแมว และลูกคน มันก็กลัวนี่ก็มีปัญหา แก่ตัวเองหรือแก่คนเลี้ยงซึ่งจะต้องทำให้เขาหายกลัวก็หายไปได้โดยยาก กลัวมากระทั่งโตแล้วกระทั่งเฒ่าแก่เฒ่าแล้วก็ยังกลัวก็มีกลัวไส้เดือนกลัวจิ้งจกทุกแกไม่รู้ว่าจะกลัวไปทำอะไรอย่างนี้เป็นต้น นี่ก็เพราะไม่รู้ธรรมะอันสูงสุดที่ว่ามันเป็นเช่นนั้นเองเด็กไม่มีสติปัญญามาแต่ในท้องไม่มีความรู้เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตามาแต่ในท้องไม่มีความรู้เรื่องเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติมาแต่ในท้องคือไม่รู้จักทำจิตใจให้เกลี้ยงออกไปจากสิ่งเหล่านี้ได้ที่เขาก็เกลียดแต่ถ้าว่าที่จริงแล้วเรื่องเกลียดยังไม่เป็นสัญชาตญาณมากเท่ากับเรื่องกลัวเพราะเรื่องเกลียดนี่เป็นเรื่องที่สอนให้ยึดถือกันทีหลังเสียเป็นส่วนมากเป็นเด็กทารกก็ไม่ได้เกลียดอุจจาระอาจจะขยำเล่นหรืออาจจะกินเข้าไปเพราะมันไม่รู้นี่ต่อมาคนเลี้ยงมันแสดงอาการน่าเกลียดสอนให้เกลียดเด็กๆจึงรู้จักเกลียดอุจจาระเป็นต้นเมื่อได้รับการสอนให้รู้สึกว่าน่าเกลียดก่อนนั้นก็ไม่มีความหมายอะไรเห็นได้ว่าเรื่องเกลียดหรือน่าเกลียดน่าชังนี่ เป็นเรื่องของการสมมติบัญญัติอยู่มากทีเดียว
เรื่องน่าเศร้าก็เหมือนกันเมื่อมีอะไรมากระตุ้นมันก็ตื่นเต้นมันก็ไม่เศร้าถ้าปราศจากสิ่งกระตุ้นมันก็เศร้าหรือมันแสดงความหมายไปในทางที่ไม่ได้อย่างใจไม่มีหวังแล้วมันก็เศร้านี่มันจะเป็นได้ก็ต่อเมื่อคนมันรู้จักหวังมีจิตใจที่สูงขึ้นมาถึงขนาดที่จะรู้จักหวังมันจึงจะรู้สึกว่าผิดหวังแล้วมันจึงจะเศร้าหรือกลัวว่าสิ่งต่างๆจะไม่เป็นไปตามที่ตนหวังนี่ก็ข้อหนึ่งนี่ข้อต่อไปอีกคือทำให้ไม่มีอะไรแปลกถ้าเห็นตถาตาความเป็นอย่างนั้นแล้วมันจะทำให้ไม่มีอะไรแปลกไม่มีอะไรที่น่าอัศจรรย์ไม่มีอะไรขลังหรือศักดิ์สิทธิ์ไปกว่าธรรมดาจนโง่งมงาย เดี๋ยวนี้เราก็มีสิ่งที่แยกออกจากกันได้ว่าแปลกหรือไม่แปลก มันแปลกเพราะมันไม่เคยเห็นเพราะมันไม่มีความรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นเอง เหมือนกับแรกเห็นเรือไฟรถไฟเรือบินก็เห็นเป็นของแปลกเดี๋ยวนี้มันก็ไม่แปลกแต่ถ้าคนป่าที่ยังไม่เคยเห็นมันก็ยังเป็นของแปลกอยู่นั่นคำว่าแปลกนี่มันก็เป็นเรื่องสำหรับคนโง่ด้วยเหมือนกัน ถ้าไม่อยากจะโง่แล้วก็เชื่อตามพระพุทธเจ้าเสียทีเถิดว่ามันไม่มีอะไรแปลกมันมีแต่เป็นเช่นนั่นเอง มันไปตามลำดับของการปรุงแต่งเช่นเดียวนี้เราจะรู้สึกว่าไอ้เรื่องอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายเรื่องวิดีโอเรื่องเสียงเรื่องอะไรต่างๆนี่แปลกเพราะเรามันไม่รู้นี่ คนที่เขารู้หรือก็เป็นนายช่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรแปลกมันจะไปดวงจันทร์ก็ได้ไม่แปลกแต่คนโง่มันก็รู้สึกว่าแปลกปัญหามันก็เกิดขึ้นเพราะไม่เห็นว่ามันเป็นเช่นนั้นเองมันเป็นไปได้เช่นนั้นเองมันเป็นไปตามกฎธรรมดาเช่นนั้นเองแล้วก็เห็นว่าแปลกทีนี้ขั้นแปลกมากข้าวแปลกหนักข้าวก็เห็นว่าน่าอัศจรรย์นี่โง่มากเกินไปอีกจนเห็นน่าอัศจรรย์เห็นว่าแปลกเฉยๆไม่พอจนเห็นว่าแปลกอย่างน่าอัศจรรย์มีอะไรที่น่าอัศจรรย์ แล้วก็ไปเอาสิ่งที่ไม่มีประโยชน์อะไรมาเป็นของน่าอัศจรรย์แล้วก็ไม่เข้าใจมากขึ้นก็สมมติเอาเองว่าเป็นของขลังเป็นของศักดิ์สิทธิ์ซึ่งโดยที่แท้แล้วจะไม่มีแก่ผู้ที่เห็นอิทัปปัจจยตาหรือเห็นตถาตาถ้าเห็นตถาตาแล้วก็จะไม่มีอะไรขลังหรือศักดิ์สิทธิ์ในพุทธศาสนามีแต่สิ่งที่เป็นไปตามกฎเกณฑ์ของอิทัปปัจจยตาดังนั้นจึงไม่มีสิ่งขลังหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพระพุทธศาสนาจงอย่าเอาสิ่งขลังความศักดิ์สิทธิ์มาใส่ลงไปในศาสนามันจะได้แต่นั่งไหว้นั่งอ้อนวอนของขลังของศักดิ์สิทธิ์อยู่เท่านั้นแหละมันจะทำอะไรไม่ได้ อย่าเอามาใส่เข้าในศาสนาของเราเดี๋ยวมันจะได้แต่นั่งไหว้นั่งอ้อนวอนของขลังของศักดิ์สิทธิ์อยู่เท่านั้นเองโดยไม่ต้องทำอะไรกันอย่างนี้มันก็มีอยู่มากนะไม่ใช่ไม่มี แต่ก็ยังมีคนที่มองเห็นเข้าใจว่าไม่ถูก ยังมีคนที่ไม่เอาของขลังของศักดิ์สิทธิ์เข้ามาใส่ลงไปในพุทธศาสนา ให้คงเป็นไปตามกฎของอิทัปปัจจยตาแล้วมันก็เป็นเช่นนั้นเองถ้าอยากได้อะไรก็ทำให้ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของอิทัปปัจจยตาแล้วก็จะได้สิ่งนั้นไม่อาจจะได้มาโดยการนั่งอ้อนวอนของขลังของศักดิ์สิทธิ์เลย ถ้ายังมีความหมายเป็นของขลังของศักดิ์สิทธิ์อยู่ ก็แปลว่าคนนั้นยังไม่เห็นตถาตาหรือตถาตาความเป็นเช่นนั่นเองตามกฎของอิทัปปัจจยตา นี่แหละมันเป็นเรื่องสำคัญอยู่ท
ที่ว่าถ้าไม่เห็นสิ่งนี้ตามที่เป็นจริงแล้วมันก็เขวออกไปนอกพุทธศาสนาจนไม่สามารถทำให้พุทธศาสนาเป็นประโยชน์แก่ตนได้ขอให้ท่านทั้งหลายทั้งปวงพิจารณาดูให้ดีๆ ที่นี่ก็มีต่อไปอีกว่าถ้าเห็นตถาตาแล้วจะเห็นต่อไปว่าไม่มีอะไรที่น่าเอาน่าเป็นไม่มีอะไรที่น่ายึดมั่นถือมั่นถ้ามันยังยึดมั่นถือมั่นอยู่ก็แปลว่ามันยังโง่อยู่มันยังไม่เห็นตถาตาคือความเป็นเช่นนั้นเองไม่มีอะไรที่น่าเอาน่าเป็นเพราะมันก็เป็นไปตามกฎของอิทัปปัจจตาไม่มีใครบังคับได้ไปเอาข้าวไม่ ให้เปลี่ยนมาตามความประสงค์ของเราก็เป็นไม่ได้มันก็มีความทุกข์เองไปเป็นข้าวมันก็ไม่เป็นมาตามที่เราต้องการให้เป็นมันก็เป็นทุกข์เองคำว่าเอาคำว่าเป็นนี่มีความหมายพิเศษตามธรรมดาก็หมายความว่าเอาเป็นกันจริงๆด้วยความโง่ด้วยความยึดมั่นถือมั่นมีอะไรเอาอะไรเป็นอะไรได้อะไรก็ได้กันด้วยความโง่ถ้าอย่างนี้แล้วไอ้สิ่งที่เอามาได้มาเป็นอะไรมันจะกัดเอาอีกทางหนึ่งรู้ว่าอ๋อนี่มันเรื่องสมมตินี่ที่ว่าสมมติว่านี่เป็นของคนนี้นี่คนนั่นเป็นฐานะอย่างนั้นมียศศักดิ์อย่างนี้เป็นอะไรตามสมมติทั้งนั้นเพื่อมันเกิดความง่ายในการที่จะกำหนดหมายหรือจะประสานสัมพันธ์กันให้มันถูกต้องตามหน้าที่กัน เช่นว่าเงินทุกโดยมากคนธรรมดาก็เห็นว่าน่าเอาเพราะมันสามารถที่จะใช้ซื้อหาอะไรตามที่ต้องการได้แต่พอเอาโดยความยึดมั่นถือมั่นอย่างนั้นมันก็กัดหัวใจเพราะว่าไปเอาเข้าโดยความโง่จนเป็นหมายมั่นเป็นตัวกูเป็นของกูมันก็กัดหัวใจคนเป็นโรคประสาทกันโดยมากนั่นน่ะก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินทั้งนั้นแหละของอื่นก็เหมือนกันแหละเงินทองข้าวของวัวควายไร่นาทรัพย์สมบัติภัตตานอะไรก็ตาม มันเป็นไปตามกฎอิทัปปัจจตาถ้ามองเห็นก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่อย่าไปเอาเข้าแต่เดี๋ยวนี้สิ่งเหล่านั้นมันใช้ประโยชน์เกื้อกูลอะไรได้ในภายนอกก็ไปเอามาเพียงสักว่าสมมติมีเงินโดยสมมติมีทองข้าวของไร่นาโดยสมมติใช้จ่ายไปเพื่อความสะดวกของตนถ้าอย่างนี้มันไม่กัดหัวใจใครถ้าไปเอาเข้าจริงๆด้วยความโง่ด้วยอวิชชาเกิดอุปาทานแล้วมันก็กัดหัวใจที่เรียกว่าเป็นหน้าเป็นนี่ก็เหมือนกันเป็นนั่นเป็นนี่เป็นบ่าวเป็นนายเป็นภรรยาสามีเป็นบิดามารดานี่ระวังให้ดีที่จริงมันเป็นไปตามกฎของอิทัปปัจจตามันเป็นเช่นนั้นเองโดยตถาตา พอไปยึดมั่นถือมั่นข้าวมันก็ใช่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตามที่ความยึดมั่นถือมั่นมันมาจากอวิชชาและมันเป็นไม่ได้มันก็ได้ทะเลาะกันบ้างมันก็มีปัญหาเรื่องราวต่างๆนานาที่มันทำให้เกิดความทุกข์เรียกว่าความทุกข์มันเกิดมาจากบุตรภรรยาสามีที่ตนไปเป็นหรือไปเอามากเกินไปนั่นเองไม่เอาเป็นแต่เพียงสมมติหรือถูกต้องตามกฎของตถาตาเมื่อมันเป็นเช่นนั้นเองแล้วก็ให้มันมีความเป็นเช่นนั้นเองอยู่เราต้องผสมโรงกับมันให้ถูกต้องใช้ความเป็นเช่นนั้นเองของมันให้เป็นประโยชน์ได้ก็แล้วกันอย่าหมายมั่นเป็นเสียเองโดยเต็มที่แล้วมันก็จะกัดเอาคนก็เป็นโรคประสาทกันโดยมากเนื่องมาจากปัญหาเกี่ยวกับความเป็นนั่นเป็นนี่ที่ยึดถือเกินไปถ้าเห็นตถาตาแล้วมันก็ไม่ยึดถือจนถึงกับว่าน่าเอาหรือน่าเป็น
ปล่อยให้มันเป็นไปตามกฎของอิทัปปัจจตาตามธรรมชาติเราผสมโรงกับมันให้ถูกวิธีก็ใช้ประโยชน์ได้อย่างเราเกิดมาในโลกนี้เขามีเงินใช้กันอยู่เราก็ไม่ต้องยึดมั่นถือมันอะไรมากนักนอกจากจะมีเงินใช้บ้างก็ปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎที่จะมีเงินมาใช้แล้วก็ใช้ไปตามสมควรแก่ความที่มันเป็นเช่นนั้นมันก็ไม่มีปัญหาอะไร แล้วมันก็จะไม่ทำให้มากเกินไปหรือน้อยเกินไปจนลำบากจนยุ่งยากทำให้พอสำเร็จประโยชน์ให้พอดีพอดีนี่เรียกว่ารู้จักความเป็นเช่นนั้นเองของสิ่งเหล่านั้นซึ่งมีมากมายหลายเรื่องหลายสิบเรื่องหรือหลายร้อยเรื่องอยู่ในโลกนี้มันจึงมีปัญหามากสำหรับคนที่ไม่รู้พูดตรงๆก็คือสำหรับคนโง่สิ่งต่างๆมันเกิดเป็นปัญหาขึ้นมาเฉพาะคนโง่คนโง่ก็คือคนที่ไม่มองเห็นตถตาด้วยความรู้เช่นนั้นมันจึงเลยเรียกว่ามันโง่มันก็ผิดฝาผิดตัวกันกับตถตามันก็เลยทะเลาะวิวาทกันกับตถตาทะเลาะวิวาทกันกับกฎเกณฑ์ของธรรมชาติคืออิทัปปัจจตาที่บงการอยู่ข้างหลังว่าให้สิ่งทั้งหลายเป็นไปเช่นนั้นเองนั่นน่ะคิดดูเถอะมันจะสู้ไหวมันยิ่งกว่าสู้กับพระเจ้าซะอีกอิทัปปัจจตาเป็นกฎเกณฑ์เฉียบขาดเป็นพระเจ้ายิ่งกว่าพระเจ้านี่เราจะสู้ไหวที่ไหนล่ะก็คิดดูเราไม่ต้องสู้กับสิ่งใดๆไม่ยุ่งยากลำบากนี่แต่ทำให้เข้ารูปเข้ารอยกับสิ่งนั้นๆในลักษณะที่สามารถใช้สิ่งนั้นให้เป็นประโยชน์แก่ตนได้ฟังดูดีๆเราสามารถจะใช้ทุกสิ่งหรือทุกสิ่งที่ควรจะใช้ทุกสิ่งที่ควรจะเกี่ยวข้องให้มันมีประโยชน์ได้ตามที่ประสงค์แต่ไม่ต้องเป็นทุกข์เลยนี่จะต้องเอาความรู้เรื่องตถาตาหรืออิทัปปัจจตาเป็นหลักอยู่ตลอดไปนี่เรียกว่าเมื่อเห็นตถาตาถึงขั้นเพียงพอเห็นอย่างเพียงพอมันก็จะปรากฏว่าไม่มีอะไรที่น่ายินดียินร้ายสำหรับเขาอีกต่อไปไม่มีอะไรที่น่ากลัวน่าเกลียดน่าเศร้าสำหรับเขาอีกต่อไปไม่มีอะไรที่น่าเอาน่าเป็นไม่มีอะไรที่แปลกหรือน่าอัศจรรย์หรือเป็นของขลังของศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไปเนี่ยขอให้ลองคิดดูไอ้ที่มีลักษณะชวนให้หลงรักก็ไม่รักที่มีลักษณะชวนให้เกลียดก็ไม่เกลียดชวนให้กลัวก็ไม่กลัวชวนให้เอาก็ไม่เอาชวนให้เป็นก็ไม่เป็นมันมีแต่การกระทำที่ถูกต้องต่อสิ่งนั้นๆไปเสียทุกสิ่งทุกอย่างเลยสิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่ทำความทุกข์ให้เกิดขึ้นแก่บุคคลนั้นแล้วก็สามารถอำนวยความต้องการสิ่งที่ควรต้องการลักษณะที่ควรต้องการให้แก่บุคคลนั้นนี่เรียกว่าเขาอยู่ในโลกนี้ด้วยความถูกต้องด้วยความรู้ที่มันถูกต้องและเขาก็มีการประพฤติกระทำที่มันถูกต้องมันก็ไม่มีปัญหานี่เรียกว่ามนุษย์แท้มนุษย์ที่มีจิตใจสูงอยู่เหนือปัญหาโดยประการทั้งปวงสรุปประโยชน์อานิสงส์ของการเห็นความเป็นเช่นนั้นเองก็คือว่าจะไม่เกิดอุปาทานในสิ่งใดๆความทุกข์ก็ไม่อาจจะเกิดขึ้นได้จากสิ่งใดๆเพราะว่าเขาไม่มีอุปาทานในสิ่งใดๆในโลกถ้าเขาไปเกี่ยวข้องกับสิ่งใด
เขาไม่เกี่ยวข้องด้วยอุปาทานแต่ว่าเกี่ยวข้องด้วยสมาทานคำสองคำนี้เคยอธิบายหลายหนแล้วแต่ดูว่ามันจะเห็นเป็นของเล็กน้อยไปเสียไม่สนใจไม่ทำความเข้าใจก็ได้ถ้าเราเกี่ยวข้องกับสิ่งทั้งปวงด้วยอุปาทานแล้วมันจะกัดเอาแต่ว่ายึดมั่นถือมั่นมันจะกัดเอาถ้าเกี่ยวข้องด้วยสมาทานแล้วว่าถือเอาอย่างดีก็ไปจับช่วยเอาอย่างดีอย่างนี้มันก็ไม่กัดเอามันไม่กัดเอาเพราะมันมีความยึดมั่นถือมั่นโดยอวิชชาแต่มันมีอาการเข้าไปถือเอาอย่างดีด้วยปัญญาด้วยวิชชาที่จะจำง่ายๆได้ก็เช่นเรามีการพูดเป็นหลักเป็นเกณฑ์อยู่แล้วว่าสมาทานศีลสมาทานศีลไม่มีใครพูดว่าอุปาทานศีลมันบ้าและศีลนั่นแหละมันจะกัดเอาลองอุปาทานกับศีลแต่ศีลนั่นแหละมันจะกัดเอาแต่ถ้าสมาทานแล้วมันก็ได้สมาทานธรรมสมาทานวัดปฏิบัติต่างๆนานาถ้าไปถือเอาศีลและวัดด้วยอุปาทานมันกลายเป็นศีลัพพตปรามาสที่มีอยู่เป็นประจำที่ทำให้บรรลุมรรคผลไม่ได้ก็มีศีลัพพตปรามาสเข้าไปถือเอาศีลและวัดนั่นด้วยอุปาทานมันก็เลยติดตันอยู่ที่นั่นแหละไม่ต้องอะไรศีลห้านี่แหละลองถือด้วยอุปาทานเป็นของขลังของศักดิ์สิทธิ์ เป็นของขลังของศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวโดยที่ว่ามันจะช่วยคนให้หลุดพ้นแต่โดยวิธีเดียวอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ศีลนั่นของเขาก็เป็นศีลัพพตุปาทานเป็นศีลัพพตปรามาสเพราะมันไม่เห็นตถทาเดี๋ยวนี้มีตัวอย่างที่ง่ายที่สุดที่จะยกมาเช่นว่าไม่กินเนื้อกินแต่ผักถ้ามันยึดมั่นถือมั่นหลักอันนั้นว่ามันเป็นวิธีเดียวเท่านั้นสำหรับบรรลุถึงนิพพานอย่างนี้แล้วก็เรียกว่ามันถือวัดปฏิบัตินั้นด้วยอุปาทานมันก็จะติดแก่อยู่ที่นั่นไปไม่ได้เพราะมันถือเอาด้วยอุปาทานแต่ถ้ามันมองเห็นว่าการทำอย่างนั้นมีผลดีอย่างนั้นช่วยเกิดความเบาสบายอย่างนั้นเป็นการส่งเสริมความเป็นอยู่ด้วยการปฏิบัติต่อไปมันก็ดีมันก็ได้นี่อะไรที่ยกขึ้นมาเป็นหลักสำหรับปฏิบัตินั้นมันก็ให้เป็นเพียงสมาทานอย่าให้เลยไปถึงอุปาทานแม้แต่ในธรรมะที่ถูกต้องที่เป็นที่พึ่งนั่นแหละพระพุทธเจ้าท่านก็ยังตรัสย้ำว่าอย่าถือเอาด้วยอุปาทานธรรมะแท้ๆยังไม่ถือเอาด้วยอุปาทานแล้วที่เป็นอธรรมที่มันไม่ถูกต้องมันก็ยิ่งไม่ถือเอาด้วยอุปาทานธรรมะเหมือนกับพ่วงแพสำหรับข้ามน้ำข้ามทะเลแล้วมันก็เลิกกันไม่ต้องแบกเอาแพเอาเรือขึ้นไปบนบกด้วยนี่เรียกว่ามันไม่ถือเอาด้วยอุปาทานแต่ว่าถือเอาด้วยสมาทานการเห็นตถตาถูกต้องตามที่เป็นจริงของสิ่งใดนั่นจะช่วยไม่ให้ถือเอาสิ่งนั้นด้วยอุปาทานแต่ถ้าจะต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นหรือใช้เป็นประโยชน์ได้ก็ถือเอาด้วยสมาทานเช่นเดียวก็มีเรือแพข้ามทะเลแล้วมันก็พอแล้วมันไม่ต้องแบกต้องทูลเอาเรือนั่นไปด้วยอย่างนี้เป็นต้นเห็นตถาตาสมบูรณ์แล้วไม่มีทางที่จะเกิดอุปาทานมีแต่การแตะต้องจับฉวยเอาอย่างถูกต้องที่เรียกว่าสมาทานกิริยาการเหล่านี้คือทำให้มีสติปัญญาเกิดขึ้นสมบูรณ์ในขณะผัสสะและเวทนา สายแห่งปฏิจจสมุปบาทนี่พูดกันมามากแล้วถ้ายังจำได้ก็ดีถ้าจำไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรไม่รู้ว่าจะช่วยได้อย่างไรว่าเรื่องต่างๆในโลกหรือโลกนี่มันตั้งต้นขึ้นที่ผัสสะเมื่อใดมีผัสสะ
อายตนะภายในกับอายตนะภายนอกถึงกันเกิดวิญญาณขึ้นมาทำงานร่วมกันอยู่นี่เรียกว่าผัสสะอย่างนี้มีทุกคนมีทุกวันวันละมากเรียกว่าผัสสะถ้าในขณะผัสสะมันไม่มีสติปัญญาที่ถูกต้องมันก็เป็นผัสสะผิดเป็นเวทนาผิดเกิดตัณหาเกิดอุปาทานและเป็นทุกข์แต่ถ้ามีความรู้เรื่องตถาตาเช่นนั่นเองอยู่อย่างเต็มที่แล้วมันก็ไม่มีทางที่จะทำความผิดในขณะผัสสะจะยกตัวอย่างง่ายๆที่ง่ายที่สุดสะดวกกว่าเช่นว่าให้ของอร่อยทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางผิวหนังสัมผัสกามารมณ์อะไรก็ดีนั่นมันก็มีอยู่เรียกว่าของอร่อยมันมีอยู่ในโลกกันแล้วกันถ้าว่าสัมผัสของอร่อยนั่นด้วยความรู้เรื่องตถาตาว่าโอ้มันเช่นนี้เองมันจะอร่อยอย่างไรเท่าไรถึงเพียงไหนมันก็เช่นนี้เองถ้าอย่างนี้แล้วไอ้สิ่งที่มีรสอร่อยนั้นจะไม่กัดเอาแต่ถ้าไม่รู้สึกอย่างนี้แล้วมันก็จะถลำลึกจนกัดเอาหมดเนื้อหมดตัวเป็นบ้าไปก็ได้ตายเลยก็ได้นี่เรียกว่าความรู้เรื่องตถาตาเช่นนั่นเองมันช่วยได้ถึงอย่างนี้คือช่วยไม่ให้หลงไหลไปในอารมณ์ใดๆไม่ว่าทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางจิตใจเองนี่เรียกว่ามันเกิดสติปัญญาสมบูรณ์เสร็จแล้วเมื่อผัสสะถ้าไม่อร่อยมันก็เช่นนั่นเองมันก็ไม่ต้องเป็นบ้างุ่นง่านให้ละอายแมวเราเห็นแมวมันกินได้ทั้งนั้นแหละอร่อยมันก็กินได้ไม่อร่อยมันก็กินได้แล้วทำไมคนจึงจะมาทะเลาะกันกับสิ่งที่อร่อยหรือสิ่งที่ไม่อร่อยมันก็น่าละอายแมวนี่ประโยชน์ของตถาตามันมีได้มากอย่างนี้เพราะว่าเราจะต้องสัมผัสกับสิ่งที่อร่อยและสิ่งที่ไม่อร่อยอยู่ตลอดเวลาใช้คำสั้นๆที่จริงมันก็ใช้คำอย่างอื่นมันหลายคู่นักเราเอาเหลือเพียงคู่เดียวว่าอร่อยหรือไม่อร่อยอร่อยหรือไม่อร่อยทางตาอร่อยหรือไม่อร่อยทางหูอร่อยหรือไม่อร่อยทางจมูกอร่อยหรือไม่อร่อยทางลิ้นอร่อยหรือไม่อร่อยทางผิวหนังนี่เรียกว่าอย่างนี้ก็พอมันฟังได้ดีถ้ามีสติปัญญาเพียงพอว่ามันเช่นนั่นเองในกรณีที่เป็นความอร่อยในกรณีที่เป็นความไม่อร่อยมันก็เช่นนั่นเองเรื่องมันก็ไม่เกิดผัสสะนั้นมันก็ยังฉลาดอยู่ด้วยสติปัญญาเวทนาก็ถูกควบคุมไว้ด้วยสติปัญญาไม่หลงรักในสุขเวทนาไม่หลงเกลียดหลงโกรธในทุกขเวทนาเรื่องมันก็ไม่มีเมื่อไม่มีเวทนาโง่อย่างนี้แล้วก็ไม่เกิดตัณหาคือความอยากไปตามความโง่ไม่มีความอยากคือตัณหาแล้วก็ไม่มีอุปาทานภพชาติใดๆก็ไม่เกิดขึ้นในขณะนั้นความทุกข์ก็ไม่มีนี่ประโยชน์อานิสงส์ของการเห็นตถาตาสรุปแล้วมันได้อย่างนี้